ไม่ลงเนินไม่แข็งอันตรายโอ้ดูเกียร์แม่ไม่ดีเลยโอ้เก่งจังเลยไม่รุ่นเก่งจังเลยอ่ะเกิมอันตรายนะเบรกไม่อยู่คนเดินเข้าใจไม่เล่นตรงนี้มาเล่นโรลเลอร์เบลดได้เลยดึงดับเบิลแถวเอาใหม่ล็อกขวาขึ้นไปเลยเฮ้มาให้จำอยู่3 ท่าตีที่2ขวา1ขวา2ติ๊กแท็กขวาขึ้นมาติ๊กแท็กอีกลงมาขวาหันวิ่งวิ่งเร็วๆวิ่งอีซี่ไอ้ไม่ได้เหงื่อค่ะคุณจะบอกให้ติ๊กแท็กไฟไม่ติด
โรลเลอร์เบลดดีกว่าซอกไปซอกมาเห็นเนี้ยแล้วปื้มก็เล่นสวนเด็กเล่นไปปื้มอยากกินของหนักเสื้อตัว60 บาทไม่รอนะไปไหน เดี๋ยวไปรอที่รถเลย เอาดิไปเจอกันสังขยาอยู่ไหนแม่ ไม่รู้สิ เ